I've been feeling so down, yeah. สวัสดีค่ะพริมค่ะอายค่ะ เอ็มค่ะ พิตตี้ค่ะ พวกเราก็เป็นนักศึกษาแพทย์รามาชั้นปีที่ 2 นะคะ จริงๆ พวกเราอ่ะอยากทำ YouTube กันมาสักพักแล้ว ก็แบบเป็นความฝันตั้งแต่ปี 1แล้วเนาะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ทำสักทีนึง ใช่ ก็เลยคิดว่าแบบพวกเราได้กลับไปดูรูปตอนปี 1แล้วก็คิดถึง ใช่ คิดถึง มาก ก็เลยอยากทำคลิปมาแชร์ประสบการณ์ว่าแบบตอนปี 1เราทำอะไรกันบ้าง ปรับตัวยังไง เรียน เว หนั ลาก ว่าง ไห เป็น ม ใช้ชีวิตยังไงไลฟ์สไตล์เราเป็นยังไงวันๆทำอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ปี 2เราก็เรียนอยู่ที่คณะวิทย์พญาไทเนาะ ตอนปี 1เราเรียนอยู่ที่สารยา รู้สึกว่าแบบชีวิตปี 1กับชีวิตปี 2อะต่างกันมากอยู่นะมาก ก็อยากแชร์ให้ทุกๆคนดู โอเคเอาเลยปะ อะไรปะ ไปเลย ไปเลย วันแรกของปี 1เป็นไงบ้างก็ตื่นเต้นมากไปตั้งแต่เช้าตื่นตี 4ไปเลย บ้า ไปถึงประมาณแบบกี่โมงอะตี 5 ถึงวันตี ตี 5 24จำได้ ใช่ตี5:24แล้วก็ ก็คือตึกปิดอยู่ ตึกยังไม่เปิด ยังไม่มา เพราะว่าเราเรียนอ่ะ8:30แต่ว่าเราแบบกลัวที่นั่งไม่พอ เราก็เลยไปตั้งแต่ตี5:30วะ ก็ไปจองที่แต่ว่าทุกครั้งที่ไปก็ต้องจองใหม่นะไม่รู้ว่าไปทำไมเหมือนกัน เทอมแรกเราจะเรียนเป็นวิชาแบบทั่วไปคล้ายๆ กับตอนมัธยม คล้ายมอปลายมากพวกแบบฟิสิกส์เคมีชีวะแล้วก็แลบอะไรพวกนี้ แล้วก็จะมีแบบพวกวิชาพิเศษของมหาลัย ซึ่งก็คือแบบว่า ภาษาไทย ภาษาไทยอังกฤษ GE อะไรอย่างงี้ซึ่งเขาจะแบบแบ่งเสกเราแบบสุ่มเอาอะไรอย่างงี้ ใช่ให้เราแบบเจอเพื่อนคณะอื่นบ้าง ผิดโชคดีมาก ใช่เพราะว่าได้อยู่แบบอังกฤษเสกเดียวกับไอแล้วก็ได้ ไทยเสกเดียวกับพิมเรียนก็คือแบบเรียนคนละตึก และเอมก็คือแบบอยู่ไหนก็ไม่รู้ตลอดเว ต้อ ลาง เดินคนเดียวส่วนแบบเทอม2อ่ะก็คล้ายๆเดิมแต่ว่าก็จะมีแบบออเคมแล้วก็ไบโอเคมที่แบบเพิ่มขึ้นมา ซึ่งมันก็ หนัก ก็ ขึ้น ยากนะแบบตกใจอะโอเคส่วนใหญ่แบบเลคเชอร์ปี 1แล้วก็จะเรียนที่ ตึกอธิการบดีหรือว่าตึกที่เราเรียกกันว่า OP ใช่ แล้วมันก็จะแบบเป็นเจ็ดฟิลแบบเลคเชอร์ฮอลที่มีที่นั่งประมาณ300 300-400ที่นั่งใช่ และแบบ ก็คือมีเรื่องจะเล่า จะมีอาจารย์คนหนึงชอบสุ่มตามรหัสแบบมั่วๆเลยนะ เราอะรหัส10แล้วมันจะเรียกง่ายมั้ง คือเราต้องสุ่มบ่อยมากแบบแล้วเราต้องตอบอะไรก็ไม่รู้อะต่อหน้าแบบเพื่อนๆ300 คนอะ ตอบได้ ตอบได้ไหม เพื่อนทุกคนก็รู้ไงว่าเรา10ทุกคนก็ เอมอย่ามองแต่อาจารย์ก็แบบไหนลุกขึ้นมาดิ มาตัดคะแนนนะสุดท้ายชีวิตมหาลัยอ่ะมันก็จะไม่เหมือนมปลายของหลายๆคนที่แบบว่าแบบเรียนห้องเดียวใช่ไหมเราก็ต้องเดินเรียน ใช่ ต้องบอกว่าแบบมหิดลนะสารยาแคมปัสอะกว้างเลยนะ ใหญ่มาก ไม่สิ่งที่เราเก่งที่สุดแบบเรากับพิตตี้ก็คือเราอะจำทางได้หมดเลยเว้ยเราก็แบบ ก็คือเรากับพิมพ์อะก็จำทางได้ตั้งแต่อาทิตย์แรก ทีแรกก็จำได้แล้ว พิทกับไอก็คือแบบว่าเรียนอังกฤษด้วยกัน ใช่เรียนอัง ไป กฤษ ไหนมาไหนด้วยกันแล้วคือเป็น2 คนที่แบบไม่รู้ทางจริงวันนั้นคือแบบเลิกเรียนอังกฤษแล้วอยากไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดก็ถามไปทางไหนไอก็ไม่รู้ ไม่เราบอก แต่ คณะนั้นรู้ แต่ผิดนะ ก็คือต้องโทรไปหาเอมถามว่าแบบห้องสมุดอยู่ไหน และอันนี้อะคือไม่ใช่แบบช่วงแรกๆนะอันนี้เทอม2แล้ว ก็คือ EI อ่ะเป็นคนที่จะไปไหนก็ต้องแบบปักหมุด OP ก็คือจะไปไหนก็ ทุก ตา ที่ต้อ ม งเริ่มที่ OP นะไม่งั้นไปไม่เป็นงงคือแบบวันนั้นคือแบบจะไปเรียนภาษาไทยที่ NR แบบตึกพยาบาล มันเดินตรงแบบจากขวาไปซ้าย แต่ ไอคือแบบขวาไปบนแล้วค่อยมาซ้าย คือลากนี่ไปด้วย คือชีวิตปี 1โดยรวมก็แบบก็ชิลอยู่นะ ชีวิตปี 1มันจะค่อนข้างเรื่อยๆ จน 2 อาทิตย์หรือ 1 อาทิตย์ก่อนสอบ ก็สอบ คือแบบตอนที่อยู่โรงเรียนอะมัน สอบเรื่อยๆมันดูแบบมันดูไม่จริงจังแต่พอมันเป็นมหาลัยเขาแบบมีกฎมีนู่นมีนี่แบบ มันรู้สึกซีเรียสไปหมดเลยอะ ประเด็นคือมันเป็นการเครียดที่แบบเราเครียดไปเองว่ามันไม่ได้มีอะไรให้เครียด ไม่ เล รู้ ย เครียด อะ อะไรทั้งที่อ่านมาตลอดเลยนะทุกวัน ไม่คือไอเอ็มคือมันไม่ได้อ่าน
เว้ยมันแค่นั่งแบบลอก นั่งเล่าสรุปรุ่นพี่ทำไม่สวย ถามว่ามีอะไรเข้าหัวไหม ไอช่วงติวสอบก็โต้รุ่งเถอะ อ๋อ ไป พีค โอเค พีคสุดน่าจะไปโอเค ไปโอเค ตอน ไปโอเค ตอนเทอมสอง ก็คือตอนเทอม2ใช่ไหมจะมีวิชาหลักๆ ก็ไบโอเคมออเคมฟิสิกส์อะไรอย่างงี้ แต่ว่าแบบส่วนตัวรู้สึกแบบไม่เคยเจอออเคมมาก่อน ก็เลยตั้งใจอ่านออเคมแต่แบบไบโอเคมก็คือเทไปเลยจนถึงแบบวันก่อนสอน ก็รู้สึกว่าต้องอ่านแล้ว ต้องอ่านบ้างไม่งั้นตกแน่ ก็ให้แม่พริมนะคะนั่งสอน8เลคเชอร์หมดเลย ก่อนสอบก็คือแชร์สไลด์ขึ้นจอแล้วก็นั่งติวเนี่ย แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดี รอดนะ ขอบคุณ ขอบคุณ ค่ะ ค่ะ เราจะอ่านหนังสือประมาณ โก้มา 2 ชั่วโมงบ้าง 2 แล้วเราก็พัก10 นาที 10-15 นาที ที่แบบปิดไฟเปิดไฟดิสโก้นะ เราร้องเพลงกัน ก็เป็นวิธีคลายเครียดไม่ก็ตะโกนออกมาแบบ คลายเครียด อ่า ก็คือปีหนึ่งเนี่ยเราก็จะไปเรียนกันที่สารยาจังหวัดนครปฐมเป็นครั้งแรกที่แบบเราได้อยู่หอ เราโชคดีคือ ใช่คือ เรา4 คนอยู่หอเดียวกัน ใช่จองหอเดียวกันไว้ คือเราไม่รู้จักกันมาก่อน มันก็เป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เราแบบ สนิทกัน ตัวเองมันไม่เคยอยู่ห้องมันเลย คือพิตตี้อะขี้เหงา พิตตี้เป็นคนโทรมาเอมจะมายังจะมายัง เหมือนมี2 ห้องพอพิมพ์มาก็มานอนบ่อย โดยเฉพาะเวลาที่พิมพ์ พังข้างห้องเสียงดังหนีไม่อยู่กับไอ้ morning routine morning routine ของ ประมาณ เรา นี้ เรากับเอมอ่ะจะนอนด้วยกันประมาณแบบ 95% ตลอดอะ คือนอนใช่ไหมก็จะตื่นพร้อมกันแยกย้ายไป เราก็จะแยกย้ายกันไปอาบน้ำแต่งตัวล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยทำผมอาบน้ำเสร็จก็คือจะต้องโทร แต่แล้วมันจะมีโทรศัพท์ในห้อง บ้านที่แบบเสียงดังมากแบบก็คือบางวันโทรอย่างอายยังไม่ตื่นเลยเรียน8 ครึ่งตื่น8คือเช้าแล้วอายไม่ต้องเผื่อเวลาแต่งหน้าเราไม่เคยแต่งเลยปีหนึ่งก็คือตื่น ใส่แว่นเนาะ อายมากอ่ะ แต่แบบ ไม่ไหวอ่ะ พร้อมกับเวลาที่โทรหาอายไลน์ก็จะเด้งพี่ดิ้งจองที่ให้เปล่าอยู่ไหน นั่นแล้วไม่รู้ไปเช้าทำไม จะไปนัดก็เจอเอมก่อนแล้วก็นั่งรออาย แต่แบบ28เพิ่งได้ออกจากหอ หอเราก็จะมีแบบรถตู้ที่แบบฟรี ใช่ แต่ว่าเขาจะออกเป็นรอ เป็น บ รอบ ซึ่ง รอบ เนี่ย ประมาณเนี่ยตัวทำตกรถเราก็จะแบบไปแท็กซี่ประจำไปแท็กซี่กันอะไรนอกจากไปเรียนอยู่หอทำอะไรอีก คนนี้นะคะโทรไปไม่รับ นอน นอนอย่างเดียว เข้ายิม ฟิตเนสทั้งวันไปด้วยกันนี่ไปด้วยกั เข้าน ด้วยบ้าง มี บาง ไป ทีบางครั้งบางค ต่อย ราว มวย ออกกำลังน้อ แต่ ย ฟิตเนส ออกกำลังน้อย เคยครั้งเดียวเพราะว่าอายโดนเหรียญหัวก้อยบอกหัว ใช่เหมือนวันนั้นเรากับพิตตี้กินเยอะเว้ยอยากออกกำลังไม่อยากออกว่ะทำไงดีคอยหัวก้อยแล้วกัน ถ้าหัววิ่งนะ แล้วก็แน่นอนว่าได้หัวนอกจากออกกำลังกายก็คือกินกับเอม โอ้โห อยากให้เริ่มพูดเรื่องกินเลยมีเล่นเกมเยอะเลยเรา2 คนอะแบบ หาทำเก่ง จริง เป็น2 คนที่แบบว่างตลอด 2 คนนี้ก็คือยุ่งมาก จริง ทำไมเรายุ่งขนาดนั้น ทำไม แบ เรา บ ยุ่ ไม่ ง เค ข ย นาดนั้น ว่าง เหมือนแบบเราแบบวาร์ปไปนู่นไปนี่ไปนู่นไป ใช่ นี่ตลอด พูดถึงวาร์ปมีครั้งหนึ่งแบบ วาร์ป อายอะบอกว่าปวดท้องใช่ไหม อ๋อ สตอรี่วันนั้นแน่นมากชีไปปั่นจักรยานตอนเย็น ไลน์ไปในกลุ่มที่มีทุกคนด้วยว่ามีใครมีกาวิสคอนไหม ปวดท้อง ในห้อง แล้วก็มีเพื่อนคนนึงเอามาให้ อ๋อโอเค โอเค ได้ยาแล้ว เสร็จปุ๊บตอนแบบเรากำลังจะหลับตานอนประมาณตี 1 ตี คื ส อ อง แบบเปิด นั่ง สต ดู อ สตอรี่ รี่ ไอจี แล้วแบบไอ้ไส้ติ่งแตกแล้วตอนนั้นคือแบบไลน์มาว่าแบบอีก15 นาทีจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะวันถัดไปอ่ะคือวันที่แบบต้องไปสอบอังกฤษกับไอต้องแบกบทอ่าน ไม่แล้วคือประเด็นคือนี่ไม่รู้เรื่องเพราะนอนตั้งแต่4 ทุ่มแล้วก็แบบหายวาร์ปไปเลยตื่นมาอีกทีคือ ไม่แต่มันไม่มีใครรู้เว้ยแบบ แบบอายเป็นคนที่แบบมีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่ปรึกษาเพื่อนคือแบบกำลังจะตายแล้วก็เดินไปโรงพยาบาลเอง ไม่คิดจะพึ่งใครเลยงง ปี 2แพ้นมเข็นตัวเองเข้า ER เลย เอาไปเล่าวันหลัง เก็บไว้ อยากรู้ก็เม้นต์นะไลค์สำคัญเยอะๆ คือเหมือนปี 1แบบเวลาว่างเราจะค่อนข้างเยอะทำให้แบบพวกเราทำกิจกรรมกันเยอะนิดนึง ปี 1คือแบบพี่ก็จะบอกว่า
เราว่างมาก แล้วคนว่างก็จะมีอยู่2ประเภท มันอาจจะมีเยอะกว่านี้แต่ว่าในพวกเรามันมีแค่ สองประเภท คือไอ้พวกบ้างงาน กับพวกที่ไม่ทำอะไรเลย กิจกรรมแรกของพวกเราตอนที่หลังจากสอบติดมีรับน้องกับกิจกรรมบ้านของเรามา มีอะไรจะเล่าปะ เรื่องเดทห้องเราก็มีนะ อยู่ข้างนอกใช่ไหมแล้วก็คุยกับเพื่อนอยู่เล่นๆ เรานอนกัน3คนแบบเอ็มพิมกับอีกคนนึงดีๆเพื่อนคนนั้นอะไลน์มาหาบอกว่าช่วยหน่อยพริมร้องไห้ เดินไปถึงห้องแล้วก็นั่งปลอบใจคนอกหักที่แบบไม่เคยคุยมาก่อนใครทำอกหักยังไม่รู้เลย รู้สึกยินเลยอะเอ้ยนี่ไงก็แบบได้มิตรภาพที่ดี แล้วก็ อย่างวะ เปิดมาอย่างแรกเลยก็น่าจะเป็นงาน Freshie Game ใช่ Freshie Game อันนี้ไม่ว่างหรอกนะไปประกวดดาว ใช่มีแบบแล้วก็มีลีด โอลีด แล้วก็แข่งวิ่งด้วยนะก็คือวันนั้นอะไปเชียร์กับเอม2 คนใช่ว่าแบบวิ่งได้เข้ารอบแบบงงๆ เพราะว่ามีคนไปแข่งไม่ครบก็เลยได้เข้าเลยคือที่1อะวิ่งวน2 รอบแล้วไอเพิ่งได้รอบเดียว แล้วหลังจากแบบเราไปเชียร์ไอเสร็จเราก็ไปแข่งเชียร์พิมพ์แข่งเบส ใช่ แข่ แข่ ง ง บา บา ส ส แล้วก็แบบสมัครเป็นมาในบอร์ดปะ ใช่ ซึ่ง ทีนี้ก็แบบเพื่อนๆขอกันเองแล้วก็แบบมาเป็นกองเชียร์ ไป อะไรอย่าง ไป เงี้ย เชียร์ฟุตบอลเสร็จก็คือไปกินบุฟเฟ่ต์ คือเหนื่อยมาก กินเยอะ สิ่งที่พลาดไม่ได้อย่างหนึ่งเลย ที่ทุกคนน่าจะคิดอยู่ในใจ ก็คือ เดี๋ยวเราแปะคลิปให้ดู มีเยอะมาก หลักๆก็มีประมาณ ใช่4คอนเสิร์ตเอา A-Fest แล้วก็ 4 Insomnia Insomnia Hell Night แล้วก็ In Crisis ชอบโปเตโต้มากนะมาก เดอะบอยก็ดี เดือน เฮลไนก็สนุก Hell Night มันเป็นงานเหมือน คล้ายๆงานวัด ทีมงานวัดที่คณะ ศิริ แพท รา ย์ ช ของศิริราชเป็นคนจัด ใช่ แต่ว่าเรามาของเราก็มีซุ้มนะ มีซุ้มเข้าไป ถ้างานของมหาลัยก็ประมาณนี้ ป ปะ ระมาณนี้มากกว่าอ่ะต่อมาก็จะมีพวกแบบงานของคณะ กีฬาก็แบบที่เราไปเป็นเมเนบอลก็มี6เข็มที่แบบฟุตบอลใช่แล้วก็มีเซวิงเกมที่พวกเราไป ก็จัดที่ เชียงใหม่ เราก็คือได้ถือโอกาสไปเที่ยวด้วยกัน แล้วก็ดนตรีเห็นเป็นหมออย่างนี้พวกเราก็เล่นดนตรีพอได้ แบบมีงานเยอะมากตั้งแต่นั่งเล่นมีแฟนตาที่ประจำปีที่แบบเรากับอายก็เต้น มี ว่าย ค่ายที่เราได้ไปด้วยกัน ใช่ ก็คือค่ายดนตรีสารฝัน ใช่คือเป็นค่ายไปกาญจนบุรี เล่นดนตรีร้องเพลง ได้แต่ฟังเนอะเรา แต่อากาศหนาวบรรยากาศดีมาก ใช่อากาศดี ใช่ มาก ใช่ไปถ่ายรูป ที่เป็น FC ทำหน้าที่เป็น FC เราจะมีหน้าม้าเหรอ ไม่มี สุดท้ายค่ายก็คือรามาปณิธา ถ้าเรามาปณิธานซึ่งแบบพวกเรา4 คนเนี่ยก็คืออยู่คนละ อยู่คนละ ฝ่าย ฝ่าย เลย ใช่ นี่ก็อยู่ฝ่าย อยู่สันทนาการ เราเป็นโฟโต้ PR ประชาสัมพันธ์ กิจกรรม ชอบไปจัดค่ายที่จักรีอะ สนุกนะ แคมปัสก็ใหญ่กว้างเนี่ย facility เยอะ นี่เจอกันตอนสันถึก ใช่ นี่เป็นโฟโต้ถ่ายเพื่อนๆเอ้ยสนุกมากชอบ ขึ้นคลิปให้ดู ขึ้นคลิปมีเต้นด้วยกันด้วย เห็น2คนนี้ยุ่ง พวกเราก็ยุ่งเหมือนกัน ๆมีภารกิจ ภารกิจที่ใหญ่มาก ทุกวันเลยนะ ทุกวันจริงๆ ทุกคืนคือต้องคิดก่อนว่าพรุ่งนี้จะกินอะไรดี นะวันปกติเราก็จะชอบกินหน้าหมอร้านแบบฟาร์ม พิสุ ได้เซปเทมเบอร์ ซอยตั้งสิน พิเศษหน่อย ก็จะกิน ปัญญาเพสหรือว่า อร่อยเคยไป ปัญญาเพสอร่อย บีฟ35 บีฟ35 ที่สั่งก็ชอบมาก ของโปรดคนนี้ ใช่ดึกหน่อยอะไรเงี้ย พวกเราก็จะชอบสั่งแบบตั้งสินเอ็กซ์เพรส ใช่ ก็เหมือน 20 Grab บาทปะ อะไรทำนองนั้น แต่ส่วนใหญ่เราก็จะสั่งจากกรุ๊ปเพราะว่าแบบมันปิดดึก กลุ่มเนื้อย่างอร่อยมาก คือเราอ่ะจะแบบชอบหิวตอนกลางคืน แล้ ตี วแบ สอบ งตีสามก็ยังไปบิ๊กซี โชคร้ายที่แบบบิ๊กซีเปิด24ชั่ว ใช่ โมง ไม่ว่ากี่โมง ถ้าหิวคือเอ็มปะ อยากกินอ่ะ ไม่ได้หิวนะ แต่แบบถามว่างอ่ะแบบบิ๊กซีป่ะปะ แบบก็มีวันหนึงแบบกินมาม่าเย็นตาโฟอ่ะไป6 ห่อ เดี๋ยวโซเดียม คำนวณโซเดียมคือแบบ ตื่นมาพรุ่งนี้ก็คือแบบหน้าบวมอะไรบวม นอกเหนือจากกินข้าวอ่ะแล้วก็มีหาแบบคาเฟ่ไปอ่านหนังสือด้วย พูดถึงที่อ่านหนังสือของพวกเราก็จะ ใช่ ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ พิมจะชอบห้องสมุด ชอบโดดเดี่ยว ไปนั่งอ่านอยู่ห้องสมุดคน ห้อง เดียว สมุดในคณะ จริงๆ มันเงียบนะ แล้วก็แบบมันไม่มีอะไรมาทำให้เรารู้สึกแบบ distracted คือเราไม่ช บร อบ รยากาศทุกคนเรียนอะไร ไม่ชอบห้องสมุด โดยเฉพาะห้องสมุดที่สิริ
เพราะแบบแค่หายใจก็รู้สึกผิดแล้วอะ มันเงียบมาก มันมีห้องสมุดซีรีอะแสงดี แล้วก็จะมีห้องสมุดอีกอันหนึงตรง ICT ที่เรา อันนั้นก็ ไม่ ถือ ได้เป็นว่ามึนๆหน่อย แต่อายก็ อันนี้โหอย่างเดียวเลย ใช่ ไม่ไปไหนเลยอ่ะ จริงๆคือแบบไม่เคยเจอมันเลยเว้ยที่คณะแบบถ้าเจอคือเจอที่หอ ต่อแบบส่วนใหญ่ก็คือไปคณะพวกแบบแพง ส่วนเราสองคนนะคะ ไม่เคยซ้ำที่คือไปมาหมดแล้วคาเฟ่อะชอบไปคาเฟ่ดูฟิล์ม ใกล้สุดดูฟิตอยู่ในหอหน้าหอ ไม่ก็สตาร์บัคที่ดุริยางค์ ไม่ก็แบบริโอทอมแอนทอม ไม่ต้องสินลัมเบอร์ ตั้งสินลัมเบอร์ ลัมเบอร์ก็ไปบ่อยนะ ตั้งสินก็คือจะมีทูฟาสวันนั้นคือฝนตกหนักมากแล้วคือตั้งสินอ่ะคน โอ้ my god รองเท้าก็คือแบบดำแล้วก็แบบเลอะใบไม้ ไปอ่านหนังสือกันที่ทูฟาสซึ่งแบบวันนั้นคือฝนตกแล้วน้ำท่วมแบบแต่คือแท็กซี่มีเราก็ ไม่นั่งนะ เพราะมันใกล้อ่ะมันใกล้ เออ มาก ใช่ใช่ใช่พวกเราก็คือเดินฝ่าน้ำกันไปคือแบบ ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร เพราะว่าไปถึงก็คือไม่ได้อ่านนะ กินเฟรนช์ฟราย ที่สองคนเนี้ยแบบถ้าเห็นตามสตอรี่จะนึกว่าอ่านหนังสือเยอะนะ จริง ว่าแบบคือ อ่าน มัน เย แบ อะ บ มาก เปิดแล้วก็ถ่ายแล้วก็นั่งคุยกัน เอา productive อันนี้คือแบบเคยไปสตาร์บัค24 ชั่วโมงแม่นะที่อยู่ราชพฤกษ์ป้าห้องไหนทอมก็ 24 ในสิ่งสุดเลยก็คืออ่านที่ห้อง ส่วนใหญ่จะ นี่ เป็น ก็เข้าไปจอยนะบางที ใช่ไอก็จะมาจอย พอไอจอยอะไรก็ไปจอย จอยบ้างแบบหลับบ้าง เป็นครั้งค ไม่ รา แต่ ว แบบเราก็สนิทกันขอแบบ อ่านหนังสือด้วยกันบ้างใครวะ แล้วสองคนเนี้ยชอบกินอะไรกันบ้าง ก็ไปมีหน้ามอ ไปบ้างโปรดพิมพ์คืออะไร รวมข้าวทุกคน คือมันเป็นแบบมันเป็น outlet อาหารคลีนขนมคลีนแล้วแบบช่วง อยู่ นั้น ห อะ น้ามอ ชอบกินคลีนมากถ้าแบบมีสายคลีนก็ไปกินได้ดีพี่เขาน่ารัก เอ้ยเคยไป ไปตรงจอย ไป ได้ ไป เดินเข้าแล้วก็ออกเลย ร้านปกติก็มีแบบโกเล็กหน้ามอก็อร่อยสุกี้ อร่อย เรา เราแบบไปกินด้วยกัน ไข่เต่า ใช่ ไข่เต่ามันม่วงมันม่วงไข่เต่า อร่อย อร่อยกินมาก ใกล้ๆร้านนั้นก็จะมี วัวล้ วัวล้วนๆ อันนี้ก็ไปเป็นเพื่อนตลอดจะ ถูกต้อง กิน แต่ไม่ได้กิน ไม่ได้แผนหนังเลย ใช่มีพิมพ์เป็น วันที่แบบอยากรู้สึกเฮลตี้ หม่าล่า เราสองคนอะกินหม่าล่าเก่งมาก ร้านที่แบบเราชอบกินจะแบบอยู่หน้ามอ ซื้อกันแบบทีละเป็น10 ไม้ เพราะว่าลุงก็จะแถมไปด้วยกันตลอด ถ้าไปคนเดียวลุงก็จะถามว่า อ้าวแล้วอีกคนอะไปไหนอะ ก็ปีหนึ่งอ่ะสองคนนี้เหมือนฝาแฝดกัน เหมือนตัวติด แบบ เลยอะ ถ้าเจอพิตตี้ไม่เจอเอมก็คือ แปล แปล ก กมาก ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันอะคำถามแรกที่คนแบบคนอื่นอะจะมาถามคือไอ้พิต พิตตี้ ตี้ อะ อยู่ไหนอะ แล้วเอม เอ็มอะแต่ในมอก็มีตลาดทุกวันศุกร์ ใช่ มีเนื้อย่างอร่อยอะ เนื้อย่างอร่อย ของ มี กิ อะ น ไร เย อะ อะ กล้วย มาก ปิ้งอร่อย ของกินเยอะ ชอบกินกล้วยปิ้ง ใต้คริสตัลก็จะมีร้านชาบูที่แบบเราชอบ ชอบไปบ่อย คือจริงๆมันคือโยอิปะหรือว่าหยอย โยอิ อยู่แล้ว โย่เท่งกิ ก็จบไปแล้วเนาะกับกิจกรรมปีหนึ่งของพวกเรา ใช่ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ ก็อาจจะมีสาระบ้างไร้สาระบ้าง ก็คือเรียนบ้างเล่นบ้างจะได้ไม่เครียดเกินไปอะ รวมๆก็แบบปีหนึ่งเป็นปีที่ มีความสุข มีความสุข สนุก ใช่สนุก enjoy ถ้าแบบอยากดูคลิปอะไรพิเศษ